ในปีพุทธศักราช 2499 ทรงค้นคว้าวิจัยทั้งด้านวิชาการและอุตุนิยมวิทยาโดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดศักยภาพของการทำให้เกิดเป็นฝนให้จงได้จนทรงมั่นพระทัยจึงได้พระราชทานแนวคิดเหล่านั้นให้หม่อมราชวงศ์เทพฤทธิ์เทวกุลรับไปศึกษาวิจัยและพัฒนาต่อฝนหลวงจึงกำเนิดขึ้นภายใต้การพระราชทานข้อแนะนำอย่างใกล้ชิดและได้จัดตั้งสำนักงานปฏิบัติการฝนหลวงขึ้นเพื่อรับผิดชอบการดำเนินงานฝนหลวงต่อมาจนถึงปัจจุบัน12 ปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงทุ่มเทเวลาค้นคว้าวิจัยในที่สุดก็ประสบความสำเร็จฝนหลวงนั้นเป็นเทคนิคการดัดแปรสภาพอากาศให้เกิดฝนด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีการนำสารเคมีต่างๆมาเป็นตัวกระตุ้นโดยขั้นตอนในการทำฝนมีอยู่3ขั้นตอนคือขั้นที่1การก่อกวนด้วยการโปรยสารเคมีเกลือแป้งเป็นแกนดูดความชื้นในอากาศขั้นต่อมาคือการเลี้ยงให้อ้วนด้วยการโปรยสารเคมีสูตรร้อนหรือแคลเซียมคลอไรด์เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของเมฆขั้นสุดท้ายคือการโจมตีด้วยการโปรยสารเคมีสูตรเย็นหรือยูเรียที่ฐานเมฆและโปรยเกลือแป้งที่ยอดเมฆในเวลาเดียวกันเพื่อเร่งให้เมฆรวมตัวและตกเป็นฝนในพื้นที่เป้าหมายฝนหลวงได้ถูกทำการทดลองกับเมฆในท้องฟ้าเป็นครั้งแรกบริเวณอุทยานเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาแต่เนื่องจากภูมิประเทศเป็นเทือกเขาสูงทำให้ไม่สามารถสังเกตเห็นฝนตกได้เพราะมียอดเขาบังวันที่19 ตุลาคมพุทธศักราช 2515 พระองค์ท่านได้เสด็จทรงอำนวยการปฏิบัติการด้วยพระองค์เองทุกขั้นตอนจนกระทั่งสามารถบังคับให้ฝนตกลงสู่อ่างเก็บน้ำที่เขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีได้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทุกคนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทและร่วมสังเกตการณ์ในขณะนั้นสำนักสิทธิบัตรยุโรปได้ออกสิทธิบัตรฝนหลวงถือได้ว่าเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกและพระองค์เดียวในโลกที่ได้รับสิทธิบัตรนับได้ว่าโครงการฝนหลวงประสบความสำเร็จจนทั่วโลกยอมรับ Russell's Eureka 2001 ได้มีหนังสือขอพระบรมราชานุญาตนำผลงานโครงการพระราชดำริไปร่วมแสดงนิทรรศการที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมในปี 2544 โครงการพระราชดำริฝนหลวงได้รับรางวัลเหรียญทองเชิดชูเกียรติและหนังสือประกาศเกียรติคุณในฐานะเป็นโครงการดีเด่นด้านสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน